ส่วนสถานการณ์การประท้วงนะคะที่เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียลอสแอนเจลิสนะคะกลายเป็นว่ามีการประทะกันอย่างดุเดือดระหว่างกลุ่มม็อบหรือว่ากลุ่มประท้วงเนี่ยที่มีการสนับสนุนปาเลสไตน์แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่หนุนอิสราเอลหลังจากที่จีนบล็อกอธิการบดีมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียลอสแอนเจลิสมีการประกาศว่านักศึกษาที่มีการตั้งเต็นท์ค้างคืนและไปปักหลักเรื่องของการประท้วงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายรวมไปถึงถ้าเกิดว่านักศึกษาคนไหนเนี่ยไม่ยุติการชุมนุมจะถูกลงโทษทางวินัยนั่นหมายถึงพักการเรียนหรือว่าไล่ออกแล้วก็ขอให้ตำรวจเข้ามากระชับพื้นที่ปรากฏว่าหลังจากที่มีแถลงการตรงนี้แหละค่ะเกิดการประทะกันอย่างรุนแรงของทั้งสองฝ่ายนะคะมีการใช้ทั้งท่อนไม้ใช้เสาเนี่ยทำร้ายกันแบบไม่รู้ว่าใครเป็นใครชุลมุนชุลเกมีการจุดพลุใกล้กับที่ชุมนุมหรือกระดานหรือไม้อัดรั้วเหล็กต่างๆที่เอาวางไว้เป็นแนวกั้นแบบนี้คือแม้ว่ายังไม่ได้มีการบ่งชี้ว่าฝั่งไหนเริ่มก่อนกันแน่แต่มีรายงานจากหลายกระแสว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการสนับสนุนอิสราเอลเริ่มเข้าไปเคาะแบรีเออร์ที่กั้นเป็นแนวชนระหว่างผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายแล้วก็มีการปาก้อนหินมีการจุดพลุเข้าไปนะคะส่วนเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้ตำรวจเข้าไปสลายการชุมนุมรวมไปถึงไปรื้อเต็นท์ที่กลุ่มนักศึกษาได้มีการใช้ในการประท้วงกันเกิดขึ้นค่ะนี่ฮะคุณผู้ชมเห็นไหมมีการจุดพลุข้ามไปฝั่งของคนที่สนับสนุนปาเลสไตน์ก็เนี่ยฮะจุดกันไปจุดกันมานะฮะคือเรียกว่าปัทม็อบสองฝั่งนั้นปะทะกันนะฮะนั่นคือที่สหรัฐอเมริกาในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีกุสตาโวเปโตรผู้นำของโคลัมเบียนั้นเนี่ยครับได้กล่าวในการชุมนุมในวันแรงงานที่กรุงโบโกตาเมืองหลวงของประเทศว่าความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างอิสราเอลกับทางด้านโคลัมเบียนั้นจะถูกตัดขาดเนื่องจากว่าอิสราเอลนั้นมีผู้นำที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกเขาไม่สามารถดำเนินต่อไปด้วยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์การทำลายล้างประชาชนทั้งหมดต่อหน้าต่อตาเราก่อนที่เราจะนิ่งเฉยหากปาเลสไตน์ตายมนุษยชาติก็จะตายและเราจะไม่ยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นประชาชนที่เป็นประชาธิปไตยไม่สามารถปล่อยให้ลัทธินาซีกลับมาสถาบันดาตัวเองในเมืองและก็ประเทศต่างๆได้ทางด้านอิสราเอลแคสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอิสราเอลก็เลยมีการโพสต์ข้อความลงบนแพลตฟอร์ม X ตอบโต้กลับทันทีบอกว่าเปโตรต่อต้านชาวยิวและเต็มไปด้วยความเกลียดชังประวัติศาสตร์นั้นจะจดจำว่ากุสตาโวเปโตรตัดสินใจเคียงข้างสัตว์ประหลาดที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่มีในประวัติศาสตร์พวกเขาเผาเด็กทารกฆ่าเด็กข่มขืนผู้หญิงและลักพาตัวพลเรือนผู้บริสุทธิ์ความสัมพันธ์ระหว่างโคลัมเบียและอิสราเอลอบอุ่นอยู่เสมอและไม่มีประธานาธิบดีกลุ่มต่อต้านยิวที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังคนใดที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้ทั้งนี้ในเดือนตุลาคมเพียงไม่กี่วันหลังจากที่สงครามเริ่มอิสราเอลได้ออกมาประกาศว่าจะยุติการส่งออกด้านความมั่นคงไปยังโคลัมเบียทั้งที่อิสราเอลนั้นเป็นหนึ่งในผู้จัดหาอาวุธหลักให้กับกองทัพโคลัมเบียโดยประกาศดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่กุสตาโวเปโตรกล่าวหาว่าโยฮัฟกันเลนรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลใช้ภาษาเกี่ยวกับชาวกาซาคล้ายกับที่นาซีพูดถึงชาวยิวหลังจากนั้น1 เดือนต่อมากุสตาโวเปโตรนั้นก็กล่าวหาอิสราเอลว่ากระทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในเขตปกครองปาเลสไตน์ที่ถูกปิดล้อมสิ่งนี้สร้างความไม่พอใจให้กับเจ้าหน้าที่อิสราเอลและกลุ่มผู้สนับสนุนอิสราเอลมากขึ้นนอกจากนี้อิสราเอลยังกล่าวหาเปโตรด้วยว่าแสดงการสนับสนุนต่อความโหดร้ายที่กระทำโดยกลุ่มฮามาสและกระตุ้นให้เกิดการต่อต้านชาวยิวพร้อมทั้งเรียกร้องเอกอัครราชทูตประจำโคลัมเบียกลับอิสราเอลนะครับโคลัมเบียนั้นมีประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ทางการทูตการทหารที่เข้มแข็งกับอิสราเอลและสหรัฐมีการใช้อาวุธและเครื่องบินที่ผลิตโดยอิสราเอลในหลายๆความขัดแย้งแต่ช่วงที่ผ่านมานั้นทางด้านกุสตาโวเปโตรผู้นำฝ่ายซ้ายที่ขึ้นสู่อำนาจในปี 2565 ได้ทำการวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลอย่างหนักรวมถึงเคยออกมาสนับสนุนประธานาธิบดีลุยอินาซิโอลูลาดาซินวาของบราซิลที่ได้สร้างความไม่พอใจให้กับอิสราเอลและกล่าวว่าปฏิบัติการในฉนวนกาซาไม่ใช่สงครามแต่เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นอกจากนี้โคลัมเบียยังขอเข้าร่วมสนับสนุนในข้อฟ้องร้องของแอฟริกาใต้ที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศโดยกล่าวหาอิสราเอลนั้นกำลังละเมิดอนุสัญญาการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครับสอดคล้องกับเรื่องนี้นะคะก่อนหน้านี้ที่มีการรายงานนะคะจากศาลโลกว่ากำลังเตรียมออกหมายจับผู้นำอิสราเอลอย่างเบนจามินเนทันยาฮูแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่คนอื่นๆล่าสุดนี้ค่ะเหล่าสมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาออกมาพูดในประเด็นนี้แล้วก็ส่งเสียงไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็มองว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆทางการสหรัฐอเมริกานั้นยอมไม่ได้นะคะแล้วก็จะมีการตอบโต้ไปที่ศาล
ลโลกด้วยอย่างทางด้านของแบรดเชียร์แมนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของอเมริกาจากรัฐแคลิฟอร์เนียคนที่สังกัดพรรคเดโมแครตเขาแสดงจุดยืนในการคัดค้านความเคลื่อนไหวของศาลโลกที่จะมีการดำเนินการกับผู้นำของอิสราเอลและก็บอกว่าการเคลื่อนไหวใดๆก็ตามลักษณะนี้เนี่ยถือว่าทำให้ศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นกลายเป็นศาลเตี้ยแถมยังบอกด้วยว่าผู้นำของสหรัฐอเมริกาอย่างโจไบเดนเนี่ยควรที่จะประณามเรื่องนี้และก็สิ่งเดียวกันก็คือเรื่องของการรับประกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือผลสนองจากการตัดสินใจที่ไร้เหตุผลขณะที่เอลิเซ่สเตฟานิกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในรัฐนิวยอร์กก็ออกมาพูดคล้ายๆกันเลยบอกว่าเขาพร้อมที่จะมีการประณามสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าการที่ศาลโลกหรือว่า ICC เนี่ยมีการเตรียมออกหมายจับแบบนี้นั่นหมายความว่ากำลังโอบอุ้มหรือว่าปกป้องกลุ่มฮามาสขณะที่จอห์น แฟตเตอร์มันสมาชิกวุฒิสภาจากเพนซิลเวเนียสังกัดพรรคเดโมแครตบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือการพยายามดำเนินคดีกับผู้นำอิสราเอลเนี่ยจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อจุดยืนทางยุติธรรมและก็ศีลธรรมของศาลโลกเรียกร้องให้วันนี้โจไบเดนผู้นำสหรัฐเข้าแทรกแซงศาลโลกทันทีค่ะครับในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านแพทย์อาสาสมัครชาวสหรัฐนะครับที่เข้าไปประจำการอยู่ในฉนวนกาซาและเพิ่งได้กลับออกมาซึ่งก็ได้บอกเล่าถึงประสบการณ์ที่ต้องเผชิญจากผู้บาดเจ็บหลาย10 รายต่อวันโดยทางด้านนายแพทย์ชาริกซายีสจากเมืองแอตแลนตาของรัฐจอร์เจียซึ่งได้ไปทำงานอาสาสมัครที่โรงพยาบาลยุโรปในฉนวนกาซาเล่าถึงทีมของเขารักษาผู้ป่วยเนี่ย 40-60 คนต่อวันส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวที่ได้รับบาดเจ็บจากเศษกระสุนในแบบที่บอกว่าเขาไม่เคยเห็นมาก่อนและบอกด้วยว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่อายุเนี่ย 13-17 ปี และต้องประสบกับการตัดแขนและขาอย่างไรก็ตามอัตราการติดเชื้อในสถานที่ดังกล่าวก็สูงดังนั้นเมื่อตัดแขนตัดขาแล้วไม่หายดีทางแก้ก็คือตัดสิ่งเหล่านี้ให้สูงมากขึ้นไปอีกทั้งนี้ประมาณ70%ของปฏิบัติการของตัวเองนั้นเนี่ยจะมาจากการบาดเจ็บที่เกิดจากเศษกระสุนขณะที่ส่วนที่เหลือส่วนใหญ่ก็มาจากบาดเจ็บจากแรงระเบิดแล้วก็อาคารถล่มทางด้านนายแพทย์อิสมาอิลเมวิสัญญีแพทย์จากรัฐนิวยอร์กซึ่งเป็นผู้นำภารกิจในฉนวนกาซาก็บอกว่าแพทย์อาสาเนี่ยถึงกับพูดไม่ออกกับสิ่งที่พวกเขาเห็นพวกเขาไปถึงกาซาตอนใต้เมื่อต้นเดือนมีนาคมทั้งนี้เนี่ยเมย์เป็นประธานในโครงการที่มุ่งเน้นไปที่การบรรเทาทุกข์การแพทย์จากภัยพิบัติและสนับสนุนด้านดูแลสุขภาพซึ่งได้ให้การรักษาแก่ผู้ป่วยมากกว่า 2,500,000 คนใน 34 ประเทศซึ่งในอดีตนั้นเมย์เคยไปฉนวนกาซามาแล้วหลายครั้งนะครับแต่ว่าสิ่งที่เห็นในครั้งนี้บอกว่าเป็นสิ่งที่นึกไม่ถึงทุกสิ่งที่นี่คือหายนะในขาดยูนิตไม่มีอาคารเหลือตั้งตระหง่านอยู่เลยแม้แต่หลังเดียวเขาบอกว่าสถานพยาบาลขาดแคลนเวชภัณฑ์อุปกรณ์เจ้าหน้าที่แหล่งจ่ายไฟความยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาในตอนนี้คือการที่อิสราเอลจะโจมตีเมืองราฟานั่นเป็นความกลัวมากที่สุดนะครับซึ่งก็บอกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรคือ 2,300,000 คนในฉนวนกาซาต้องหาที่พักพิงตนก็อธิษฐานว่าราฟานั้นจะไม่ถูกโจมตีระบบสุขภาพจะไม่สามารถดูแลเรื่องนี้ได้มันจะกลายเป็นหายนะที่สมบูรณ์นะครับในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านคุณหมอโมซัฟนัสเซอร์หัวหน้ามูลนิธิการแพทย์ไม่แสวงผลกำไรจากฟาเจอาไซเอนทิฟิกนะครับก็ส่งแพทย์ไปที่กาซาแล้วก็บอกว่าทีมแพทย์เนี่ยไปถึงโรงพยาบาลยุโรปในฉนวนกาซาทำงานในสภาพที่ยากลำบากต้องรักษาผู้ป่วยหลาย10 คนต่อวันโรงพยาบาลก็ขาดแคลนในทุกสิ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยจากประสบการณ์ที่เคยไปที่โรงพยาบาลอื่นๆในกาซาในช่วงผ่านมาของสงครามก็ทำให้ทางทีมงานนั้นนำทุกสิ่งที่โรงพยาบาลกำลังขาดแคลนติดตัวไปเพื่อที่จะการทำงานราบรื่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็บอกเนี่ยครับว่าวันนี้เนี่ยพื้นที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลก็มีอย่างจำกัดสิ่งนี้ทำได้ให้ความพยายามของกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับให้การรักษาพยาบาลแล้วก็สิ่งที่ต้องทำส่วนมากก็คือทำงานภายใต้แผนเดียวกันเพื่อให้เกิดประสิทธิผลมากที่สุดครับ